พอถึงวันศุกร์ก็ไม่ต้องสงสัยพ่อต้องไปประชุมดูงานไกลๆและจะต้องไปอีกงานที่ไม่ใกล้ถึงต้องใช้บริการที่มอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมไม่มีเวลากินข้าวแทบไม่มีเวลาเข้าห้องน้ำเหมือนแม่จะรู้ว่าพ่อต้องการแรงใจถึงส่งคลิปเจ้าลูกหมาขุนมาไงว่าหายไปไหนนะ ขุนอยู่ไหนนะ พ่อดูก็ยิ้มได้ ขุนอยู่ไหนนะ เจ้าลูกหมาหลบมาอยู่ตรงนี้นี่เองโอ้ยขุนพอพ่อเห็นคลิปเราจากความเหนื่อยอ่อน ก็ยังจะล้าต่อไป แต่ความล้าแบบมีแรงใจมันก็จะยิ้มออกมาได้สินะครับจะแอบถามว่ามีบ้านไหนเป็นเหมือนผมบ้างไหมครับ